มันมีอยู่ข้างปลายนู่นโอ้โหเชี่ยแสดงว่ารู้แล้วน้ำมันต้องลงอีกแม่งนี่น้ำมันสูงจัดเลยวะน้ำแม่งเรียบร้อยเกี่ยวแล้วนะนั่นมิวก็โดนเหมือนกันเลี่ยงอยู่โหยบอกแล้วก็กะว่ามันไม่โค้งเลยนะเนี่ยตีไทยโค้งไปอีกนี่โอ้โหนี่ก็กระแทกอุ้ยของแท้วิชามานเดี๋ยวดูตรงรองนั่นนะตรงรองนั่นน่ะมีหน้าตัวนี้วิชามานเขาลองแม่งไปเลยจำแล้วนำไปทิ้งครับนะมาดีกว่า